สวัสดีค่ะผู้รักบอลสีทุกท่านวันนี้เรามาดูบอลสีอีกตัวหนึ่งนะคะสีสวยๆเลยนี่คือสีเจริญกรุงค่ะสีเจริญกรุงเป็นบอลใบดกนะคะพื้นใบก็จะกัดสีได้หลายสีมากคล้ายๆพวกเอ่อสีลาหุ้มทองอย่างนั้นนะคะก็จะมีหลายหน้าอยู่บางทีก็จะป้ายเหลืองป้ายขาว ถ้าเขาโตมากๆกว่านี้สีที่พื้นใบของเขาก็จะเป็นสีชมพูจัดๆสีสวยๆมากๆนะคะเขาจะคล้ายๆอะไรเดียวสองฝั่งโค้งเหรอคะในใบของเขาใบจะใหญ่ก้านจะสีแดงหูฉีกไม่ถึงเสือนะคะอันนี้เขาเรียกใบไทยบอลใบไทยนะคะกระดูกเส้นล่างแหกก็จะเป็นสีแดงก้านก็สีแดงประสูจะถือมือสั่นหน่อยนะคะต้องขออาภัยด้วยวันนี้เพราะว่า ถือมือหนึ่งอีกมือโทรถ่ายถ่ายรูปนะคะก็เลยทําให้มือสั่นๆไปนิดนึงดูใบของเขานาะใบเล็กๆเขาก็จะสวยนะคะเนี่ยก้านข้างในก็จะสีดแดงๆเป็นบอลที่เลี้ยงยง่ายมากเลยค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายๆแล้วก็ใบจะดกไม่ตกง่ายๆนะคะใบเขาจะดกมากๆนี่แหละคะ่ะ สีเจริญกรุงเป็นชื่อถนนในกรุงเทพใช่ไหมคะสีเจริญกรุงราคาก็ไม่ได้แพงมากหาซื้อมาสะสมเขาจะสีแดงสวยทําให้เรารู้สึกสดชื่นกัดสีได้แปลกๆดีนะคะบางทีก็ป้ายขาวป้ายเหลืองบางทีก็ในหนึ่งใบก็มีหลายสีก็จะเหมือนเรียกว่าหลายหน้านะคะหลายหน้าในเหมือนกับเอ,อ่อไม้ พวกศิีลาหุ้มทองพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขามีความงามอีกแบบหนึ่งที่จะทําให้คนรู้สึกว่าเออเวลาเราเลี้ยงแล้วไม้เขาไม่ได้หน้าเดิมๆตลอดเวลาช่วงนี้ก็ฤดูฝนแล้วนะคะก็ดูแลบอนสีให้ดีๆนะคะเพราะเชือราก็จะมาตามฝนเะนะี่ยค่ะก็จะมีเชือรามากับฝนก็จะต้อง ฉีดยาฆ่าเชื้อราไว้บ้างนะคะถ้าเราเลี้ยงบอนสีไว้นอกตู้คอยหมั่นสังเกตว่าถ้าใบเป็นจุดๆช้ำๆอะไรเงี้ยคะ่ะต้องรีบตัดทิ้งแล้วเอาใบที่ตัดทิ้งเนี่ยไปทิ้งให้ไกลๆไ,ไปเผาไฟหรือเอาไปทิ้งให้ไกลๆนะคะไม่งั้นจะรามรวดเร็วมากสีเจริญกรงคะ่ะเราหามาเลี้ยงนะคะบอนเลี้ยงยง่ายๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีคะ่ะ